ของบางอย่างในอวกาศก็ไม่ควรถูกค้นพบเพราะว่ามันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อมนุษย์ฉันชื่อหลิวเหวยซิงเป็นหัวหน้าทีมสำรวจที่ถูกส่งมายังดาวเคปเลอร์7822หลังจากที่คนงานเหมืองค้นพบบางสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ในชั้นน้ำแข็งเรามาที่นี่เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจของมันแต่สิ่งที่เราพบกลับทำให้ฉันไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่าฉันจะเป็นตัวเองอยู่อีกหรือเปล่าฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูด ที่กลับมาหลังจากเวลาที่เหมือนนิรันดร์ในเครื่องจำศีลเสียงของเครื่องจักรในยานเริ่มทำงานพร้อมกับแสงไฟสีขาวสลัวๆที่ค่อยๆสว่างขึ้นความเงียบในยานถูกทำลายด้วยเสียงพึมพำของไอริสเธอค่อยๆขยับตัวออกจากแคปซูลก่อนใครเฮ้ยพวกเธอฝันอะไรแปลกๆไหมไอริสถามขึ้นพร้อมกับยิ้มบางๆเธอเป็นนักจิตวิทยาแล้วก็แพทย์คนเดียวของทีมที่มักจะสร้างบรรยากาศสบายๆได้เสมอ อีธานลุกขึ้นมาจากแคปซูลเหมือนถูกปลุกขึ้นมาจากฝันร้ายใบหน้าของเขาบึ้งตึงบอกได้ว่าเขาน่าจะไม่ใช่คนที่ชอบตื่นนอนเท่าไหร่และผู้ชายคนนั้นคืออีธานวิศวกรที่เน้นการทำงานมากกว่าพูดคาร่านั่งนิ่งอยู่ในแคปซูลของเธอดวงตาจับจ้องไปที่แสงไฟสีขาวสลัวๆแล้วก็ทำหน้าเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างคาร่าเธอเป็นนักชีววิทยาของทีมเป็นผู้ที่บกมุ่นกับการค้นหาชีวิตนอกโลก และฉันก็หันไปมองที่ยูเซฟเขาก็ยังคงยืนพิงกำแพงแคปซูลของตัวเองด้วยรอยยิ้มบางๆอยู่บนหน้าดูเหมือนว่าพวกเราจะพร้อมเผชิญกับดาวดวงนี้แล้วนะเขาพูดพร้อมกับเสียงของเราเบาๆนะยูเซฟเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทีมเขามักจะมีอารมณ์ขันที่ทำให้สถานการณ์มันผ่อนคลายเสมอหลังจากทุกคนเริ่มตื่นแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมนะเราก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในห้องบังคับการฉันเริ่มเล่าประวัติของการค้นพบโครงสร้างทรงกลมหนึ่งเมื่อ3 เดือนก่อนคนงานเหมืองที่นี่ได้ค้นพบมันโดยบังเอิญระหว่างการขุดน้ำแข็งเพื่อเก็บตัวอย่างของทรัพยากรจากการบอกเล่าของพวกเขานะดูเหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะผิวของมันเหมือนโลหะแต่ก็กลับมีลวดลายที่ดูเหมือนชีวภาพมากคาร่าเอ่ยขึ้นนะแล้วคนงานเหมืองล่ะตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนฉันหยุดเล็กน้อยนะก่อนที่จะตอบไป พวกเขาถูกส่งไปที่สถานีอวกาศเพื่อเตรียมตัวจะถูกส่งกลับโลกหลังจากที่เกิดความผิดปกติทางจิตใจของพวกเขานะหลายคนบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็มีฝันร้ายหลังจากจบภารกิจนะเราเริ่มต้นการลงจอดยานของเราพุ่งผ่านทะลุชั้นบรรยากาศที่หนาวเหน็บเสียงเครื่องยนต์คำรามสะท้อนอยู่ในความเงียบของชั้นอวกาศและเมื่อยานของเรานะแตะพื้นดาวเคปเลอร์7822ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะหยุดนิ่งเรากับเวลาของที่นี่ช้ากว่าที่ใดๆในจักรวาลภูมิทัศน์ของดวงดาวนะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งรีบระยับสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ที่ดูอยู่ห่างไกลโพ้นมันดูสวยงามแต่มันก็กลับให้ความรู้สึกว่างเปล่าอย่างน่าประหลาดและเมื่อเราเดินทางมาถึงเหมืองนะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราก็คือโครงสร้างทรงกลมขนาดมหึมามันสูงเท่ากับตึกหลายชั้นผิวของมันเป็นโลหะสีดำมันวาวแต่มันกลับสะท้อนแสงในลักษณะที่ดูเหมือนคลื่นน้ำอีธานมองขึ้นไปพร้อมกับบ่นพึมพำนะนี่มันไม่ใช่ธรรมชาติแน่นอนนะคาร่าเดินเข้าไปใกล้มองมาด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความอยากรู้นี่นี่คือสิ่งที่เราตามหามาตลอดเธอพูดเสียงเบาๆคาร่าจ้องมองโครงสร้างตรงข้างหน้าของเธอนะดวงตาของเธอเป็นประกายเธอพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นจนทุกคนต้องหันมามองเฮ้ยพวกเรารู้ไหมท่านนี่คือสิ่งที่ฉันคิดนะมันอาจจะเป็นหลักฐานแรกที่ยืนยันว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลที่มีความฉลาด
ยูเซฟหัวเราะเบาๆนี่เธอคิดไปถึงการค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวแล้วเหรอคาร่าเธอไม่คิดหรือว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่โครงสร้างประหลาดๆที่มันถูกสร้างขึ้นด้วยดาวดวงนี้คาร่าจ้องโครงสร้างนั้นด้วยสายตาเปี่ยมความอยากรู้นะมันซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะเธอพูดอย่างหนักแน่นฉันเองก็ฟังพวกเขาคุยกันนะแต่ในใจก็ยังคงสงสัยว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไว้เลยก็ได้เราก็เริ่มสำรวจรอบๆโครงสร้างทรงกลมนี้นะอีธานตรวจสอบตามรอยต่อพื้นผิวอย่างละเอียดเฮ้ยพวกคุณดูนี่สิเหมือนมันจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ชั้นใต้ดินนี่นะคาร่าก้มลงใกล้กับรอยต่อดวงตาของเธอเบิกกว้างนี่มันประตูพวกเราต้องเปิดมันให้ได้ไอริสถอยห่างไปอย่างรวดเร็วนะนี่มันบ้าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะทำอะไรกับพวกเราหรือว่ามันคืออะไรหรือว่าถ้าเปิดมันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยๆเราก็ควรตรวจดูให้ดีๆก่อนไอริสพูดขึ้นคาร่าหันควับมาสีหน้าของเธอเหมือนคนไม่ยอมแพ้เราไม่มีทางรู้จนกว่าจะเปิดมันหรือว่าเธออย่ากลับไปมือเปล่าแล้วก็บอกพวกเขาว่าเรากลัวฉันเดินเข้ามาใกล้ๆนะเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ปกติมันมีเสียงกระซิบเล็กๆดังขึ้นมาในหัวเหมือนมันไม่ใช่เสียงของฉันเองเสียงนั้นมันดูแผ่วเบาแต่มันก็ชัดเจนมันพูดซ้ำๆเป็นคำที่ฉันก็ไม่ได้เข้าใจแต่ก็ไม่อาจละเลยมันได้พูดออกไป เสียงนั้นกระตุ้นฉันและก่อนที่ฉันจะรู้สึกตัวนะคำแปลกประหลาดมันก็หลุดออกจากปากฉัน Luminous Chemterus Alta และทันใดนั้นรอยต่อบนพื้นผิวโครงสร้างก็เริ่มเรืองแสงประตูบานใหญ่ค่อยๆเปิดออกพร้อมกับเสียงสะท้อนที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งคาร่าถอยหลังไปก้าวหนึ่งเธอจ้องฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามหลิวเธอทำได้ยังไงฉันเองก็สายหน้าความหนาวเย็นที่ไม่ได้มาจากอากาศเริ่มก่อตัวในอกฉันไม่รู้แต่มันเหมือนฉันไม่ใช่เป็นคนพูดเองและเมื่อประตูเปิดออกนะพวกเราทุกคนก็เริ่มเดินเข้ามาในโครงสร้างอาคารนั้นอย่างระมัดระวังและทันทีที่ก้าวเข้ามาฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปรอบตัวอากาศในนี้มันเย็นกว่าด้านนอกอย่างไม่น่าเชื่อผนังด้านในดูเหมือนจะเรืองแสงเล็กน้อยมันมีลวดลายที่คล้ายเส้นเลือดวิ่งผ่านไปทั่วมันเหมือนโครงสร้างนี้มีชีวิตคาร่าเดินเข้าไปใกล้ผนังนะเธอวางมือเบาๆแล้วก็บ่นพึมพำนี่มันเหมือนยานหรือรังของอะไรสักอย่างไอริสเงี่ยหูฟังนะเฮ้ยทุกคนเหมือนฉันจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเคลื่อนไหวนะเธอพูดขึ้นพร้อมกับขมวดคิ้วฉันมองไปรอบๆนะทุกอย่างมันเหมือนไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมันให้ความรู้สึกแปลกประหลาดมันเหมือนพวกเรากำลังถูกเฝ้ามองจากอะไรบางอย่างพวกเราควรออกไปหรือเปล่ายูเซฟพูดขึ้นเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยนะแม้ว่าเขาเองก็จะพยายามเก็บอาการยังฉันตอบกลับไปทันทีโดยไม่รู้ด้วยว่าคำพูดนั้นมันออกจากปากได้ยังไงแต่ในใจของฉันนะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่กำลังบอกให้เราอยู่ต่อ
พวกเรายังคงเดินลึกเข้าไปในโครงสร้างนั้นนะเสียงฝีเท้าของเราก้องสะท้อนในความเงียบของสถานที่แห่งนี้และแล้วเราก็พบมันวัตถุประหลาดรูปร่างมันคล้ายหีบศพขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้องมันล้อมรอบด้วยผนังที่สูงชันราวกับว่ามันเป็นป้อมปราการผิวของหีบศพนะมันดูแปลกตามันดูวาวสะท้อนแสงแต่เมื่อมองเข้าไปใกล้ๆนะมันก็จะเห็นลวดลายที่ซับซ้อนเหมือนเป็นอักษรโบราณของภาษาอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจคาร่าเดินเข้ามาใกล้นะพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นทุกคนนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราตามหาอยู่ก็ได้นี่ไงหลักฐานว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาลนอกจากมนุษย์ไอริสยืนมองลวดลายเหล่านั้นด้วยความสงสัยแต่ฉันว่ามันดูเหมือนคำเตือนมากกว่านะพวกเธอไม่คิดเหมือนฉันเหรอยูเซฟลองผลักหีบศพเบาๆนะแต่ก็ไม่สามารถขยับได้พวกมันถูกปิดกั้นอย่างแน่นหนาแล้วเราจะเปิดมันได้ยังไงฉันเดินเข้าไปใกล้นะมองลวดลายอักขระเหล่านั้นที่เรืองแสงอ่อนๆรอบหีบศพมันเหมือนกำลังสื่อสารอะไรสักอย่างกับเราแล้วเสียงในหัวของฉันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันดังแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะจงปลุกมัน จงพูด ฉันก้าวถอยหลังรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากหีบศพมันไม่ใช่แค่วัตถุมันเหมือนมันกำลังรออะไรบางอย่างการตัดสินใจนำหีบศพออกไปนั้นนะมันเหมือนเป็นคำตอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในภารกิจนี้แต่ความรู้สึกของฉันเนี่ยมันขัดแย้งกันยังไงบอกไม่ถูกคาร่าเธอก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความกระตือรือร้นนะเธอแทบจะไม่ละสายตาออกจากหีบศพนั่นเลยเหมือนเธอเจอสิ่งที่เธอตามหามาทั้งชีวิตแต่ฉันเองกลับรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องทุกครั้งที่มองไปที่หีบนั้นมันเหมือนฉันกำลังจ้องเข้าไปในช่องว่างที่มันไม่ควรจะมีอยู่ยูเซฟยืนนิ่งข้างฉันนะเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ใบหน้าของเขามันก็เต็มไปด้วยความกังวลเรากับเขาเองก็รู้สึกถึงอันตรายที่เรายังมองไม่เห็นไอริสเดินสำรวจลวดลายไปรอบๆหีบศพนะดวงตาของเธอจับจ้องไปยังอักขระที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอ่านได้เธอพึมพำบางคำที่ฟังไม่ชัดเจนนะแต่ฉันก็จับใจความได้ว่าเธอกำลังพึมพำว่าเธอไม่มั่นใจว่ามันจะปลอดภัยเวลาผ่านไปไม่นานอีธานก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์เพื่อเคลื่อนย้ายอย่างระมัดระวังเขาไม่พูดอะไรมากแต่ก็ดูเคร่งขรึมผิดปกติเขามักจะเป็นคนที่มั่นใจนะแต่ตอนนี้เขาเหมือนกำลังต่อสู้กับความคิดอะไรบางอย่างในใจพวกเราทำงานร่วมกันนะเพื่อเคลื่อนย้ายหีบศพนั้นออกมามันหนักแล้วก็เย็นจนสัมผัสได้ถึงความหนาวที่แผ่กระจายออกมาจากมันความเงียบภายในห้องนะมันทำให้ทุกเสียงของเราเป็นเหมือนการตะโกนในที่ร้างว่างเปล่าเสียงแปลกๆในหัวฉันมันยังคงดังต่อเนื่องมันไม่ได้พูดชัดเจนเหมือนตอนแรกๆแต่มันกลับสร้างความรู้สึกกดดันที่ยากจะอธิบายฉันรู้สึกเหมือนโครงสร้างทั้งหมดเนี้ยมันกำลังเฝ้ามองเรามันเหมือนมันไม่ได้ยินดีที่เราจะนำหีบศพนี้ออกไปหลังจากพวกเราเคลื่อนย้ายหีบศพนั้นออกมาได้สำเร็จนะเราตั้งพื้นที่ในห้องปฏิบัติการเพื่อเริ่มทำการตรวจสอบอีธานใช้เครื่องมือแกะสลักพื้นผิวของหีบศพออกอย่างระมัดระวังนะลวดลายอักขระมันค่อยๆถูกลบออกแล้วก็เผยให้เห็นถึงโครงสร้างภายในที่ดูเรียบง่ายกว่า
และเมื่อพื้นผิวภายนอกของหีบศพถูกเปิดออกนะอีธานก็เริ่มใช้เครื่องเอ็กซเรย์เพื่อสแกนดูสิ่งที่อยู่ข้างใน และภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนะมันก็ทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบมันเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ที่มันดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกเลยคาร่าตะโกนออกมาด้วยความยินดีส่วนฉันมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกหลากหลายมันทั้งความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ความกลัวที่ปะปนกันอีธานเอ่ยขึ้นเบาๆนะเหลือแค่ละลายชั้นน้ำแข็งชั้นสุดท้ายเราก็จะเปิดมาได้แล้วฉันพยักหน้าแต่ในใจก็เต็มไปด้วยคำถามนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรายังไม่อาจเข้าใจหรือบางทีมันอาจจะเป็นจุดจบของบางอย่างที่เราไม่ควรปลุกมันขึ้นมามุมมองของคาร่าน้ำแข็งที่หุ้มหีบศพนะมันค่อยๆละลายเสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะมันเหมือนนาฬิกาที่กำลังนับถอยหลังตอนนี้ทุกคนแยกย้ายกันเพื่อไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวสำหรับขั้นตอนถัดไปแต่ฉันน่ะเลือกที่จะอยู่ต่อแม้ว่าความเหนื่อยล้ามันจะเริ่มเล่นงานฉันแต่ฉันไม่สามารถละสายตาออกไปจากไอ้สิ่งนี้ได้เลยมันเหมือนฉันถูกดึงดูดโดยสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในฉันก็เริ่มจดบันทึกนะข้อมูลที่เห็นแต่ไอ้เสียงหยดน้ำและความเย็นรอบตัวเนี่ยมันกลับทำให้ฉันรู้สึกง่วงอย่างไม่น่าเชื่อเปลือกตาของฉันมันเริ่มหนักและฉันเองก็เอนตัวลงมากับโต๊ะโดยไม่รู้ตัวเสียงหยดน้ำมันยังคงดังอยู่แต่แล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนไปอะไรบางอย่างฉันไม่แน่ใจว่าฉันกำลังฝันอยู่หรือว่านี่คือเรื่องจริงแต่เสียงนั้นมันเป็นเสียงครางในลำคอเบาๆแล้วมันก็ลึกจนทำให้ฉันรู้สึกหนาวเย็นเยือกไปถึงกระดูก ฉันสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมานะทุกอย่างรอบตัวมันดูเงียบสนิทน้ำแข็งก็ยังคงละลายเสียงหยดน้ำก็ยังอยู่แต่เสียงครางนั้นมันหายไปแล้วหรือบางทีมันอาจจะไม่มีอยู่แต่แรกแล้วก็ได้ฉันหันหน้าไปมองที่หีบศพนะซึ่งมันยังคงปิดสนิทมันนิ่งเงียบเหมือนกำลังรอเวลาแต่ในขณะนั้นนะฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มุมห้องสิ่งนั้นมันขยับเร็วเกินกว่าที่สายตาของฉันจะจับได้และเมื่อมันปรากฏชัดขึ้นนะมันคือสัตว์ร่างใหญ่หน้าตาน่ากลัวจนทำให้ฉันหยุดหายใจดวงตาของมันวาวับในความมืดและมันกำลังพุ่งมาหาฉันตัดสินใจวิ่งหนีไปทันทีหัวใจเต้นแรงเหมือนมันจะหลุดออกจากอกเสียงฝีเท้าของมันดังตามหลังฉันมันยังต่อเนื่องฉันพยายามหาที่ซ่อนนะแต่ก่อนที่ฉันจะทันทำอะไรร่างของฉันก็ถูกกระแทกจนล้มลงกับพื้นสัตว์ประหลาดนั้นมันพุ่งมาทับร่างฉันและฉันก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดเมื่อกรงเล็บของมันฉีกผ่านผิวหนังเสียงกรีดร้องของฉันถูกกลบด้วยเสียงคำรามของมันก่อนที่ความเจ็บปวดมันจะเปลี่ยนกลายเป็นความมืดมิดฉันรู้ว่าฉันกำลังจะตายแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือร่างของมันกำลังค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นฉันมันไม่ได้แค่ลอกเลียนแบบรูปร่างแต่ดวงตาของมันมีความทรงจำของฉันอยู่ในนั้นและฉันก็รู้ทันทีว่ามันไม่ได้แค่ฆ่าฉันแต่มันกำลังจะกลายเป็นฉัน ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเองลงมาใจหอบทีแล้วก็เหงื่อที่ชุ่มไปทั้งตัว
ฝันร้ายที่เพิ่งผ่านมามันเหมือนจริงจนฉันไม่สามารถสลัดความรู้สึกนั้นออกไปได้ฉันค่อยๆลุกขึ้นออกจากเตียงนะร่างกายยังคงสั่นไหวเล็กน้อยความรู้สึกหนาวเย็นมันยังคงติดตัวอยู่ราวกับว่ามันตามฉันมาจากความฝันนะแสงไฟในห้องสลัวทำให้ทุกอย่างมันดูแปลกตาฉันพยายามควบคุมลมหายใจให้กลับมาเป็นปกตินะก่อนที่เริ่มจะหยิบเสื้อผ้าเพื่อแต่งตัวแต่ยังไม่ทันที่ฉันจะสวมเสื้อผ้าได้เสร็จเสียงกรีดร้องที่ดังสนั่นมาจากตรงทางเดินก็ดังขึ้นฉันจำเสียงนั้นได้มันคือเสียงของไอริสเสียงกรีดร้องนั้นมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ความหวาดกลัวมันทำให้หัวใจของฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะฉันเริ่มวิ่งไปทันทีโดยไม่ทันคิดอะไรฉันวิ่งมาตามโถงทางเดินนะเสียงฝีเท้าดังกึกก้องในเมืองที่เยือกเย็นฉันรีบวิ่งไปตามเสียงกรีดร้องของไอริสและเมื่อฉันมาถึงห้องทดลองทุกคนก็ดูเหมือนจะมาถึงก่อนฉันแล้วทุกคนยืนล้อมวงรอบอะไรบางอย่างที่มันนอนอยู่บนพื้นฉันพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่คำพูดมันก็กลับติดอยู่ในลำคอเมื่อฉันเห็นภาพอยู่ตรงหน้ามันคือศพผู้หญิงที่อยู่ในสภาพเละเทะนอนอยู่กลางพื้นผิวหนังของมันและกล้ามเนื้อถูกฉีกขาดอย่างโหดร้ายเหมือนกับว่ามีบางอย่างหรือบางสิ่งกัดกินเธออย่างป่าเถื่อนเลือดกระจายอยู่รอบตัวศพนะจนแทบแยกแยะไม่ได้ว่าเธอคือใครแต่เมื่อฉันมองไปรอบๆนะทุกคนก็อยู่ที่นี่ไอริสกำลังสะอื้นโดยมีหลิวยืนปลอบอยู่อีธานและยูเซฟก็ยืนนิ่งเงียบด้วยสีหน้าตกตะลึงคำถามเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวฉันก็คือถ้าทุกคนอยู่ที่นี่แล้วไอ้ศพนี่มันเป็นศพของใครอีธานเป็นคนแรกนะที่พูดขึ้นท่ามกลางความเงียบเขาแสดงความคิดเห็นว่าศพเนี่ยอาจจะเป็นของคนงานเหมืองที่เสียชีวิตก่อนที่จะถูกย้ายออกไปทั้งหมดนี่แกล้อเล่นหรือเปล่ายูเซฟตอบโต้ด้วยเสียงดังนะเมื่อวานพื้นตรงนี้มันไม่มีศพเลยทั้งนั้นน่ะหรือแกกำลังจะบอกว่ามันเพิ่งย้ายแล้วก็เดินมาที่นี่เองอีธานกัดฟันแน่นนะสีหน้าเคร่งเครียดฉันไม่ได้บอกแบบนั้นแต่ถ้ามันเพิ่งมาหรือใครบางคนหรืออะไรบางอย่างใช่มันต้องเป็นอะไรบางอย่างลากมันมาแน่เขาหันไปมองไอริสที่ตอนนี้เริ่มสงบลงเล็กน้อยเฮ้ยไอริสถ้าเราต้องการคำตอบที่แน่นอนนะเราต้องตรวจสอบ DNA ของศพนี้จะได้รู้ว่ามันเป็นศพของใครไอริสพยักหน้านะแม้เธอจะมีอาการตัวสั่นอยู่เล็กน้อยได้เดี๋ยวฉันจะเตรียมเครื่องมือนะแต่ไม่แน่ใจว่าพวกเราจะชอบสิ่งที่พวกเราค้นพบหรือเปล่าอีธานพยายามติดต่อกลับไปที่ศูนย์บัญชาการนะแต่สัญญาณกลับถูกคลื่นรบกวนอะไรบางอย่างทุกครั้งที่เขาพยายามเปิดช่องสื่อสารนะก็จะมีเพียงเสียงรบกวนหรือไม่ก็คลื่นแทรกเข้ามาเท่านั้นนี่มันแปลกเกินไปแล้วอุปกรณ์ควรใช้งานได้ดีสิอีธานพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดก่อนที่จะตัดสินใจกลับไปที่ยานอวกาศเพื่อที่จะใช้อุปกรณ์ที่ยานนั้นติดต่อกลับไปไอริสที่ตอนนี้เก็บเนื้อเยื่อแล้วก็เลือดออกจากศพเรียบร้อยแล้วก็เสนอตัวที่จะกลับไปพร้อมกับเขาเพื่อวิเคราะห์เพิ่มเติมในห้องทดลองของยานฉันมองดูทั้งสองคนค่อยๆเดินหายไปในความมืดของเหมืองความหนาวเย็นมันแผ่กระจายรอบตัวทำให้ความไม่สบายใจในใจของฉันมันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณหลิวเธอเดินมาแตะไหล่ฉันเบาๆนะเราไปกันเถอะยังมีงานที่ต้องทำอยู่เธอพูดพร้อมกับเดินนำกลับไปที่หีบศพฉันหันไปมองยูเซฟที่เดินตามหลิวไปก่อนที่จะก้าวตามพวกเขาไปสู่จุดที่หีบศพมันยังคงรอเราอยู่รอให้เราทำภารกิจนี้ให้สำเร็จไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรก็ตามมุมมองของ
อีธานหลังจากเดินทางมานานแสนนานนะในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงยานอวกาศของเราไอริสที่มากับผมนะเงียบตลอดทางเลยจนตอนนี้ผมก็ไม่อยากจะเอ่ยปากอะไรพอถึงยานเธอก็หันเข้าไปที่ห้องทดลองของตัวเองทันทีหลังที่เราก้าวเท้าเข้าสู่ยานแต่ผมก็ไม่สามารถละทิ้งความคิดในหัวได้ทำไมสัญญาณถูกรบกวนนะไม่มีทางเลยที่เครื่องมือของเราจะถูกขัดขวางได้ง่ายๆผมเปิดระบบสื่อสารในห้องควบคุมของยานนะพยายามทุกวิธีที่จะเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการแต่แม้แต่ที่นี่ไอ้สิ่งสัญญาณรบกวนนั้นมันก็ยังคงอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องสัญญาณที่มันถูกขัดขวางมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันต้องเกี่ยวกับไอ้ทรงกลมบ้าๆนั่นแน่หลังจากที่พยายามอยู่พักใหญ่นะในที่สุดความพยายามของผมก็สำเร็จมันมีสัญญาณเชื่อมต่อกับมาจากศูนย์บัญชาการดังขึ้นมาแต่สิ่งที่ผมได้ยินนะมันกลับไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการจะได้ยินมันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกลาหลนี่คือศูนย์บัญชาการยกเลิกภารกิจทันทีและสิ่งที่อยู่ในทรงกลมนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณควรจะต้องเจอย้ำยกเลิกปฏิบัติการทันที น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกแล้วก็เสียงโกลาหลที่ดังเป็นพื้นหลังในยานมันทำให้ผมไม่ได้ยินส่วนที่เหลือมันเปลี่ยนคนได้ย้ำอย่าปล่อยมันออกมาย้ำอย่าปล่อยมันออกมาเสียงสุดท้ายขาดหายไปก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาเงียบสนิทใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เสียงนั้นจบลงสักครู่หนึ่งผมรู้สึกเหมือนเลือดในกายมันเย็นเฉียบผมหันกลับไปมองทางห้องทดลองของไอริสนะก่อนที่จะรู้ว่าความจริงที่น่ากลัวมันอาจจะกำลังเผยออกมาก็ได้ผมรีบวิ่งไปที่ห้องทดลองของไอริสเคาะประตูแต่ผมไม่รอแล้วผมเปิดไปทันทีผมเห็นไอริสกำลังจดจ่ออยู่กับการวิเคราะห์อะไรสักอย่างบนหน้าจอของเธอเงยหน้ามองผมด้วยสีหน้าสงสัยมีอะไรเหรอศูนย์บัญชาการพวกเขาสั่งให้ยกเลิกภารกิจพวกเขาบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวในทรงกลมนั้นที่เราไม่ควรไปยุ่งกับมันผมพูดออกมาอย่างรวดเร็วไอริสขมวดคิ้วก่อนที่จะพูดขึ้นมาช้าๆฉันก็มีอะไรบางอย่างที่ต้องบอกนายเหมือนกันฉันรู้แล้วว่า DNA จากศพนั้นมันเป็นของใครผมมองเธอด้วยความคาดหวังนะแล้วมันเป็นของใครไอริสคือน้ำลายอย่างยากลำบากนะก่อนที่จะตอบด้วยน้ำเสียงเบาDNA นั้นมันตรงกับ DNA ของหลิวโลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุนความคิดในหัวของผมมันกระจัดกระจายหลิวเหรอแต่เธอก็อยู่ที่เหมืองนั้นนี่นาหรือว่าผมพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวหลิวเหรอผมพูดเสียงเบาแต่ไอริสก็ไม่ได้ตอบเธอจ้องหน้าจออย่างจดจ่อเรากับว่าพยายามกำลังจะปฏิปต่อข้อมูลสักอย่างเข้าด้วยกันอีธานเราต้องรีบกลับไปที่เหมืองทันทีไอริสพูดออกมาอย่างเร่งด่วนแล้วผมก็เห็นเธอเริ่มเก็บอุปกรณ์ในห้องทดลองของเธออย่างรวดเร็วเดี๋ยวก่อนทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผมถามกลับด้วยความสับสนแล้วก็ความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นในจิตใจคาร่าและยูเซฟพวกเขาอาจจะตกอยู่ในอันตราย
เราไม่รู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าหลิวไอริสหยุดพูดไปชั่วขณะหนึ่งเรากับว่าเธอไม่ได้อยากพูดประโยคถัดไปถ้าหลิวเป็นอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์บางทีมันอาจจะอันตรายเกินไปเธอพูดออกมาในที่สุดน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความกังวลผมกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากนะก่อนที่จะพยักหน้าโอเคเราจะไปกันเดี๋ยวนี้แหละเราทั้งสองคนรีบลงออกจากยานนะเสียงฝีเท้าของเราดังสะท้อนไปทั่วทางเดินโลหะขณะที่เรากำลังเร่งไปยังลิฟต์ลงเหมืองระหว่างที่ลิฟต์ค่อยๆเคลื่อนลงนะไอริสก็ยังคงดูข้อมูลบนอุปกรณ์พกพาของเธอพยายามหาคำตอบเพิ่มเติมเธอก็หมดคิ้วแน่นนะก่อนที่จะพูดขึ้นเบาๆฉันไม่คิดว่านี่มันเป็นเรื่องบังเอิญนะทั้งสัญญาณที่ถูกรบกวนทั้ง DNA ผมพยักหน้าถึงแม้จะไม่ได้เข้าใจทุกอย่างที่เธอพูดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเข้าใจรู้ดีคือเรามีเวลาไม่มากแล้วเราต้องรีบไปหยุดพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะเปิดไอ้หีบนั่นแล้วเมื่อพวกเรามาถึงเหมืองนะความหนาวเย็นก็กระทบพื้นผิวทันทีเสียงหยดน้ำจากน้ำแข็งที่กำลังละลายก็ยังคงดังอยู่แต่มันดูเงียบเกินไปมันดูเงียบผิดปกติคาร่ายูเซฟผมตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเราเริ่มเดินลึกเข้าไปในเหมืองนะไฟฉายในมือของเราเป็นแสงเดียวที่มันตัดผ่านความมืดในตอนนี้ได้ขณะที่เราก้าวต่อไปนะความรู้สึกหนาวเย็นในเหมืองมันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ความหวาดกลัวมันเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเราอย่างช้าๆและในที่สุดนะเราก็พบหลิวนอนอยู่บนพื้นสีหน้าของเธอซีดเซียวเหมือนกำลังจะหมดสติลมหายใจของหลิวลมหายใจของเธอรวยรินและก็ต้อนกระแท่นไอริสรีบวิ่งไปหาเธอนะคุกเข่านั่งลงข้างๆหลิวได้ยินฉันไหมหลิวพยักหน้าเบาๆเธอลืมตาขึ้นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเสียงของเธอแผ่วเบาและขาดช่วงอย่าไว้ใจผมและไอริสมองหน้ากันด้วยความตกใจอย่าไว้ใจใครผมถามด้วยน้ำเสียงที่รีบเร่งหลิวสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ก่อนที่จะพูดคำสุดท้ายออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยินอย่าไว้ใจยูเซฟและหลังจากนั้นร่างของเธอก็แน่นิ่งไปไอริสก็มองหลิวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนแล้วก็ความหวาดกลัวผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะคำพูดสุดท้ายของเธอมันทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงแล้วก็สับสนกว่าเดิมอีกไอริสจับชีพจรของหลิวด้วยความรีบเร่งนะก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมามองผมเธอยังไม่ตายอีธานแต่เราจะทำยังไงดีผมมองร่างที่หมดสติของหลิวนะเธอนอนนิ่งอยู่ข้างหน้าความคิดในหัวผมมันวิ่งวุ่นไปหมดหลิวที่เรารู้จักอาจจะไม่ใช่มนุษย์แต่ตอนนี้ไอ้ร่างที่หมดสติอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันดูเป็นมนุษย์ยิ่งกว่ามนุษย์อีกไอริสถอนหายใจหนักๆนะฉันว่าเราปล่อยเธอไว้ที่นี่ไม่ได้หรอกถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรนะเธอพูดพร้อมกับมองมาที่ผมเหมือนรอให้ผมตัดสินใจโอเคเราจะพาเธอไปไว้ในห้องพักคนงานเหมืองนะแล้วก็ล็อกกุญแจจากด้านนอกเพื่อไม่ให้เธอออกมาได้ผมพูดอย่างมั่นใจนะไม่ได้ใจจะเต็มไปด้วยความกังวลผมแบกร่างของหลิวขึ้นที่หลังนะไอริสเดินนำทางไปยังห้องพักของคนงานที่อยู่ไม่ไกลความเงียบรอบตัวมันทำให้ทุกก้าวมันดูหนักอึ้ง
แล้วเมื่อเรามาถึงห้องพักคนงานนะ ผมก็วางหลิวลงบนเตียงเก่าๆไอริสช่วยจัดผ้าห่มให้เธอ แม้ว่าเธอจะไม่ได้แสดงออกนะ แต่ผมก็รู้ว่าเธอกำลังหวาดกลัว เราจะทำยังไงถ้าเธอฟื้นขึ้นมา ไอริสถามเบาๆเราจะขังประตูนี้ไว้ และถ้าจำเป็นนะ เราจะกลับมาจัดการเธอ ผมตอบโดยไม่สบตาเธอ ก่อนที่จะปิดประตูห้องพัก แล้วก็ล็อกมันจากด้านนอกอย่างแน่นหนาไปกันเถอะ ผมพูดพร้อมกับมองไปที่ทางเดินมืดมิดด้านหน้าไอริสพยักหน้าเล็กน้อยนะก่อนที่เราทั้งสองคนจะเดินลึกเข้าไปในเมืองอีกครั้งหนึ่งจุดหมายต่อไปของเราก็คือทรงกลมมันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างและเราต้องการคำตอบไม่ว่าเราอาจจะต้องเจอกับอะไรก็ตามมุมมองของหลิวย้อนกลับไปหลังจากที่อีธานและไอริสจะกลับไปที่ยานอวกาศฉันมองดูพวกเขาเดินจากไปในความมืดความมืดในเหมืองเหมือนกำลังจะกลืนกินแสงไฟของพวกเขาแต่ฉันก็ไม่มีเวลาให้คิดมากเพราะว่าฉันต้องทำภารกิจสำเร็จฉันหันกลับไปหาคาร่าแล้วก็ยูเซฟนะพยายามเรียกสติของตัวเองให้กลับมาเราไม่ได้มีเวลามากน้ำแข็งน่าจะกำลังจะละลายและเราต้องกลับไปที่โรงนั้นเดี๋ยวนี้คาร่าพยักหน้าขึ้นเล็กน้อยนะแม้แต่ยังมีท่าทางลังเลส่วนยูเซฟก็ไม่พูดอะไรเขาเดินนำหน้าฉันไปเหมือนกับเขารู้เส้นทางดีเมื่อเรามาถึงโรงน้ำแข็งนะสภาพรอบๆมันดูสงบนิ่งน้ำแข็งที่เคยหุ้มรอบโรงนะละลายจนหมดแล้วหยดน้ำจากพื้นเย็นจนเหมือนกับเวลาหยุดนิ่งฉันก้าวเข้าไปใกล้โรงนะคาร่ากับโยเซฟก็เดินตามมาข้างหลังแต่สิ่งที่เราเห็นนั้นมันกลับทำให้เราต่างตกใจจนพูดไม่ออกโรงนั้นมันเปิดแล้วและมันว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดอยู่ในนั้นนะทุกอย่างว่างเปล่าเรากับว่าสิ่งที่เราเห็นก่อนหน้านี้มันเป็นแค่ภาพลวงตาคาร่าถอยหลังไปก้าวหนึ่งนะก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวมันหายไปไหนแล้วยูเซฟหันมามองหน้าฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยแล้วก็กังวลคุณแน่ใจนะว่ามันเคยมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะเขาถามแต่ฉันไม่ตอบเพราะคำตอบนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วก็สิ่งที่เราเห็นในเอ็กซเรย์สิ่งที่เคยอยู่ในนั้นมันหายไปไหนหรือว่ามันอยู่ที่นี่หรือว่ามันอยู่ใกล้เรามากกว่าที่เราคิดเสียงครางต่ำดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งในเมืองมันเหมือนเสียงของสัตว์นักล่าที่แฝงตัวอยู่ในความมืดเสียงนั้นมันก้องสะท้อนไปทั่วทำให้ยากที่จะระบุได้ว่ามันมาจากทางไหนฉันมองเห็นคาร่าที่ล้มลงกับพื้นนะร่างของเธอสั่นไหวพึมพำเบาๆยูเซฟที่ยืนอยู่ข้างฉันนั้นไม่ได้พูดอะไรแต่ฉันสังเกตเห็นมือของเขาค่อยๆเลื่อนลงไปที่เอวช้าๆไปตรงตำแหน่งที่เขาเก็บปืนไว้ยูเซฟคุณคิดว่ามันอยู่ไกลแค่ไหนฉันถามโดยไม่ละสายตาออกไปจากคาร่าแต่เขาก็ไม่ได้ตอบเลยทันทีเสียงครางนั้นดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้มันฟังดูใกล้กว่าเดิมความกังวลในใจของฉันมันเพิ่มขึ้นทุกวินาทีและในช่วงพริบตานั้นร่างของสัตว์ร้ายปรากฏตัวขึ้นออกจากมุมมืดมันกระโจนเข้าหายูเซฟด้วยความเร็วที่เกินกว่ามนุษย์จะตอบสนองทันยูเซฟพุ่งตัวหลบไปด้านข้างเสียงกรงเล็บของมันขูดกับพื้นโลหะจนเกิดเสียงแสบแก้วหูเขายกปืนขึ้นและลั่นไกในทันทีเสียงปืนดังสนั่นทั่วในเมืองกระสุนพุ่งใส่ร่างของเจ้าสัตว์ร้ายแต่ดูเหมือนมันจะแทบไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเสียงคำรามเสียงดังต่ำก่อนที่มันจะตวัดแขนที่เหมือนแส้ของมันและในช่วงพริบตาปืนของยูเซฟก็ถูกฟาดจนขาดไป2 ท่อนยูเซฟถอยหลังไปติดกำแพงขณะที่เจ้าสัตว์ร้ายมันกำลังขยับเข้าใกล้เขาเรื่อย
ฉันมองเห็นทุกอย่างราวกับว่ามันเป็นภาพช้าหัวใจของฉันเต้นแรงจนเหมือนมันจะหลุดออกมาจากอกอะฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างอะแต่ขาของฉันมันกับแข็งแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้อะขยับสิฉันกรีดร้องในใจแต่ร่างกายของฉันมันไม่ตอบสนองอะฉันทำได้เพียงแค่ยืนมองยูเซฟที่กำลังยืนจนมุมและสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องจะเขมือบเขาเหมือนเป็นเหยื่อของมันยูเซฟรีบคว้ามีดออกจากเอวของเขาด้วยความเร็วนะหวังว่าจะใช้มันป้องกันตัวแต่ก่อนที่เขาจะดึงเมนออกจากฝักสัตว์ร้ายก็พุ่งเข้าหาเขาอีกครั้งหนึ่งมันขย้ำเข้าที่คอของยูเซฟเสียงกรีดร้องของเขาดังสนั่นไปทั่วเมืองแต่ไม่นานมันก็แผ่วลงจนเงียบไปฉันมองด้วยความหวาดกลัวจนสุดขีดขณะที่มันกำลังเริ่มฉีกถึงร่างของยูเซฟอย่างโหดร้ายแล้วก็กินเขาทั้งเป็นเลือดสัตว์กระจายไปทั่วพื้นเสียงเนื้อถูกฉีกมันทำให้ฉันแทบจะอาเจียนแต่ฉันก็ไม่สามารถขยับตัวหรือแม้แต่จะละสายตาได้ร่างของฉันมันถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัวคาร่ายังคงนั่งอยู่บนพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้นมันมันกำลังจะแต่เธอก็ไม่สามารถพูดให้จบประโยคได้ฉันมองเห็นร่างของสัตว์ร้ายที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อของมันบิดเบี้ยวกระดูกของมันเคลื่อนย้ายร่างกายของมันกำลังกลายเป็นรูปร่างที่ฉันคุ้นเคยมันกลายเป็นยูเซฟรูปร่างของเขาเหมือนเดิมทุกประการนะทั้งสีผิวใบหน้าหรือแม้แต่เสียงที่เปล่งออกมาแต่บางอย่างมันไม่ถูกต้องอ่ะฉันสังเกตเห็นมันทันทีเพราะว่ายูเซฟที่ฉันรู้จักเขาจะมีรอยสักที่แขนขวามันเป็นเครื่องหมายที่พวกเราสักไว้ทุกคนก่อนที่จะเริ่มภารกิจนี้และร่างที่อยู่ตรงหน้านั้นมันไม่มีรอยสักนั้นยูเซฟในร่างสัตว์ร้ายนั้นยืนนิ่งอยู่ชั่วครู่ก่อนที่เขาจะตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสนมันเกิดอะไรขึ้นกับผมช่วยผมด้วยหลิวคาร่าเสียงนั้นเสียงของเขาดูสิ้นหวังอะมันเหมือนจะเป็นของจริงร่างเปลือยเปล่าของเขาค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกเรามือที่ยื่นออกมาสั่นเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังจะขอความช่วยเหลือแต่ภาพที่น่ากลัวกว่านั้นกำลังเกิดขึ้นด้านหลังของมันฉันมองเห็นร่างจริงของยูเซฟซึ่งตอนนี้นอนเป็นศพอยู่บนพื้นเลือดไหลนองรอบตัวเขาดูเหมือนมันจะไม่ใช่สิ่งเดียวที่มันหลั่งออกมาที่ท้องศพยูเซฟฉันเห็นอะไรบางอย่างขยับได้มันเป็นไข่ของสัตว์ร้ายนั้นน่ะมันกำลังฟักตัวและสิ่งที่ออกมาจากไข่นั้นมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับสัตว์ร้ายตัวแม่มันทุกประการฉันรู้สึกได้ถึงเลือดที่เย็นเฉียบที่ไหลอยู่ในตัวร่างกายของฉันเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัวฉันรู้ทันทีว่าพวกเรากำลังตกอยู่ในอันตรายถึงขีดสุดเราต้องหนีฉันตะโกนในใจแต่ขาของฉันเริ่มขยับโดยที่ไม่ทันคิดอะไรทั้งสิ้นฉันวิ่งหนีออกจากตรงนั้นโดยไม่สนใจอะไรอีกแล้วแต่ลมหายใจของฉันมันเริ่มติดขัดฉันจับหน้าอกของตัวเองแน่นขณะที่ความหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำบ้าเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้อย่ามาเป็นตอนนี้โรคหอบหืดของฉันกำเริบอะฉันหยุดวิ่งแล้วสุดตัวลงกับพื้นพยายามหายใจให้ได้แต่ทุกลมหายใจมันรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้ขณะที่ฉันกำลังพยายามดิ้นรนเพื่อจะหนีไปนะฉันมองกลับไปที่คาร่าที่กำลังร้องไห้แล้วก็มองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัวร่างของยูเซฟและสัตว์ร้ายนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงของมันเรียกชื่อฉันและคาร่าซ้ำๆอะแต่สิ่งเดียวที่ฉันเห็นคือความตายที่กำลังพุ่งเข้ามามุมมองของอีธานหลังจากที่ผมขังหลิวไว้ในห้องแล้วนะผมกับไอริสก็เดินทางมาถึงตรงบริเวณที่ไอ้ทรงกลมนั้นที่เหมืองแสงไฟจากอุปกรณ์ของพวกเรานะส่องเข้าไปข้างในจนเห็นร่างของคาร่าที่อยู่บนพื้นนะใบหน้าของเธอซีดเผือกแต่เต็มไปด้วยน้ำตาคาร่า
ผมตะโกนเรียกเธอพร้อมกับวิ่งเข้าไปหาเธอ และทันทีที่คาร่าเห็นพวกเรานะเธอก็พุ่งตัวมาหาผมอะราวกับเด็กที่หวาดกลัวเธอจับแขนของผมแน่นน่ะพร้อมกับบ่นพึมพำฉันฉันไม่รู้อะว่าฉันจะเป็นคนอยู่หรือเปล่าไอริสเข้ามาเพื่อช่วยปลอบเธอนะแต่คาร่ายังคงพูดซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่มีสติอะมันเป็นสวมร่างของยูเซฟอะฉันเห็นมันคาร่าตั้งสติหน่อยผมพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพยายามจับไหล่ของเธอเพื่อให้เธอดูสงบลงแต่ดูเหมือนว่าจิตใจของคาร่าจะพังสลายจนยากที่จะฟื้นตัวแล้วฉันฉันก็ไม่มีรอยสักเหมือนกันคำพูดของคาร่าทำให้ผมกับไอริสหยุดนิ่งอะพวกเรามองหน้ากันด้วยความตกใจผมพยายามถามขึ้นนะคาร่าคุณหมายความว่ายังไงแต่เธอกลับพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาฉันดูที่ข้อมือของฉันมันไม่มีรอยสักพวกเราทุกคนควรมีมันใช่ไหมเสียงของเธอก็ค่อยเงียบลงแต่ความหวาดกลัวที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของเธอทำให้ผมรู้ว่ามันมีบางสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นมากกว่าที่พวกเราคิดไว้ผมพยายามปลอบคาร่าให้สงบลงนะเธอเริ่มหายใจช้าลงเล็กน้อยและในที่สุดเธอก็สามารถพูดออกมาได้เป็นคำที่ชัดเจนขึ้นมันสวมร่างของยูเซฟฉันเห็นมันกับตามันฆ่าเขาแล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเขาคาร่ากล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือขณะที่น้ำตาอย่างไหลอาบแก้มไอริสมองผมด้วยสายตาหนักใจนะก่อนที่จะถามคาร่าว่าแล้วทำไมไอ้สิ่งนั้นมันไม่ทำร้ายคุณล่ะคาร่าใส่หัวช้าๆฉันก็ไม่รู้มันแค่มายืนมองฉันเหมือนกับพยายามจะเข้าใจอะไรบางอย่างฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ฆ่าฉันผมพยายามวิเคราะห์คำพูดของเธอนะแต่ความสับสนในหัวผมมันก็ไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างดูกระจ่างขึ้นเลยเธอแน่ใจนะว่าเธอยังเป็นคนอยู่ไอริสถามขึ้นเป็นคำถามที่ทำให้คาร่าชะงักไปคาร่ามองมาที่พวกเรานะน้ำตายังคงไหลเธอพึมพำเบาๆฉันยังเป็นคนฉันจำทุกอย่างที่เราทำตั้งแต่เริ่มภารกิจแววตาของเธอบ่งบอกถึงความไม่มั่นใจแต่ถ้าฉันไม่ใช่ล่ะถ้าฉันแค่คิดว่าฉันเป็นคนคำถามนั้นทำให้ผมหยุดนิ่งความกลัวเริ่มก่อตัวในใจผมอยากจะเชื่อเธอนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันเกินกว่าจะเชื่อได้ง่ายๆฟังนะคาร่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันผมบอกเธอแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความสับสนแต่ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำให้เธอสงบลงแล้วก็ค่อยๆหาคำตอบไปพร้อมกันไอริสมองหน้าผมนะก่อนที่จะพูดด้วยเสียงหนักใจเราไม่รู้ว่าเธอคือคาร่าตัวจริงหรือเปล่าฉันว่าเราควรขังเธอไว้เหมือนกับที่เราทำกับลิวนะผมถอนหายใจอย่างหนักพอละผมอยากพิสูจน์ก่อนผมปล่อยเธอไว้ไม่ได้โดยที่เราไม่รู้ความจริงผมหันกลับไปมองคาร่านะที่กำลังตัวสั่นน้ำตายังคงไหลอาบแก้มคาร่าผมจะถามคุณบางอย่างให้คุณบอกเรื่องที่มีแค่คุณกับผมเท่านั้นที่รู้ได้ไหมคาร่ามองผมด้วยสายตาสับสนนะแต่ไม่นานเธอก็ก้มลงใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อยก่อนที่เธอจะพูดขึ้นเบาๆเบอร์56ผมยิ้มออกมาเล็กน้อยแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดใช่เบอร์56ผมตอบกลับก่อนที่จะหันกลับไปบอกไอริสเฮ้ยไอริสผมว่านี่คาร่าตัวจริงผมมั่นใจไอริสขมวดคิ้ว
แค่เลข56มันทำให้คุณมั่นใจได้ยังไงอะมันไม่ใช่หลักฐานอะไรเลยนะผมพยายามเปลี่ยนเรื่องทันทีอะมันไม่สำคัญว่าทำไมแต่ผมรู้ว่านี่เป็นเธอแน่ๆและเราต้องช่วยเธอไอริสยังคงมองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามนะแต่เธอก็เลือกที่จะเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกมุมมองของไอริสย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่ไอริสสันนิษฐานตอนที่พวกเขากลับไปถึงยานอวกาศในห้องทดลองของยานอวกาศนะเสียงเครื่องมือวิเคราะห์ทำงานอย่างต่อเนื่องเสียงดังหวีดเบาๆของคอมพิวเตอร์ทำให้บรรยากาศมันดูเย็นชาและกดดันฉันกำลังนั่งมองหน้าจอที่กำลังแสดงผลการตรวจ DNA ความกังวลและความกลัวเริ่มแผ่ซ่านในจิตใจฉันเริ่มกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันการวิเคราะห์ราวกับว่าผลวิเคราะห์ครั้งแรกอาจเป็นแค่ความผิดพลาดแต่หน้าจอก็ยังคงแสดงข้อมูลเดิมอย่างชัดเจนผล DNA ตรงกัน100%เป็น DNA ของไอริสโรเบอร์สันนี่มันไม่จริงใช่ไหมอ่ะฉันพูดพึมพำออกมาเสียงของฉันสั่นเทาขณะที่ความจริงเริ่มคลืบคลานเข้ามาในจิตใจฉันถอยหลังไปชนกับโต๊ะในห้องทดลองแขนทั้งสองข้างอ่ะวางลงกับขอบโต๊ะเพื่อพยุงตัวความรู้สึกหนาวเย็นมันเหมือนเลือดในกายมันหยุดไหลฉันเงยหน้าขึ้นมามองหน้าจออีกครั้งหนึ่งราวกับว่ามันจะทำให้คำตอบมันเปลี่ยนไปถ้าศพนั่นเป็นศพของฉันแล้วฉันที่ยืนอยู่ตรงนี้มันคือใครอ่ะคำถามนี้วนเวียนอยู่ในหัวของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันพยายามควบคุมลมหายใจที่มันเริ่มถี่ขึ้นฉันก้มมองมือตัวเองอ่ะมันคงเป็นมือของฉันหรือว่าไม่ใช่ความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวเข้ามาในจิตใจแม้แต่มือของตัวเองอ่ะมันก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนมันเป็นมือของใครบางคนฉันพยายามที่จะหาเหตุผลนะที่จะปฏิเสธความจริงมันอาจจะมีการปลอมแปลงหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างฉันพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงแต่ไม่มีคำอธิบายใดๆอะที่สามารถอธิบายสิ่งนี้ได้เลยฉันนั่งลงบนเก้าอี้นะรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิดฉันหันไปมองรอบๆห้องทดลองทุกอย่างมันยังดูปกติแต่ฉันกลับรู้สึกว่ามันแปลกแยกมากกว่าสิ่งที่ฉันเคยรู้สึกและเสียงของฉันเองที่อยู่ในหัวมันก็เริ่มดังขึ้นถ้าศพนั้นคือฉันแล้วฉันที่อยู่ตรงนี้คืออะไรและถ้าฉันไม่ใช่ตัวฉันแล้วฉันคือใครฉันพยายามสะบัดหัวเมื่อไล่ความคิดนั้นไปแต่ความเงียบในห้องทดลองมันกลับทำให้เสียงนั้นมันยิ่งดูชัดเจนขณะที่น้ำตาของฉันกำลังไหลหยดลงบนโต๊ะนะฉันก็รีบเช็ดมันออกอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันเริ่มมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นแต่ยังไม่ทันที่ฉันจะได้คิดอะไรนะประตูนั้นมันก็เปิดออกอีธานเกิดอะไรขึ้นฉันถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นศูนย์บัญชาการเพิ่งติดต่อมาพวกเขาสั่งยกเลิกภารกิจทั้งหมดพวกเขาบอกว่าเขาหยุดพูดสีหน้าดูหนักใจบอกว่าอะไรฉันเร่งเร้าพวกเขาบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างในทรงกลมที่เราไม่ควรไปยุ่งกับมันและมันอันตรายเกินไปอีธานพูดออกมาในที่สุดพวกเขากำลังหาวิธีส่งเรากลับนะแต่ตอนนี้พวกเราต้องระวังตัวไว้ฉันหันกลับไปมองที่หน้าจอ
ที่มันยังคงแสดงผล DNA ของฉันเองฉันรู้สึกถึงความกดดันที่ถาโถมเข้ามาฉันไม่สามารถบอกความจริงนี้กับอีธานได้ไม่ใช่ตอนนี้ฉันตรวจ DNA ของศพที่พวกเราเจอนะและตอนนี้ก็ได้ผลแล้วอีธานมองอย่างคาดหวังนะแล้วมันเป็นของใครฉันนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งสมองกำลังประมวลผลหาคำตอบเพราะว่าฉันไม่ได้เตรียมตัวกับสถานการณ์นี้และชื่อแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือหลิวมันเป็น DNA ของหลิวฉันพูดออกไปในที่สุดพยายามทำให้เสียงดูหนักแน่นที่สุดอีธานขมวดคิ้วหลิวคุณแน่ใจเหรออีธานเราต้องกลับไปที่เหมืองทันทีฉันพูดออกมาอย่างรีบเร่งพยายามเก็บอุปกรณ์ในห้องทดลองอย่างรวดเร็วเดี๋ยวทำไมเกิดอะไรขึ้นคาร่ากับยูเซฟพวกเขาอาจจะตกอยู่ในอันตรายเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าหลิวฉันหยุดพูดไปชั่วครู่เพราะว่าพยายามคิดประโยคต่อไปให้มันไม่ดูน่าสงสัยถ้าหลิวเป็นอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อช่วยเราฉันพูดออกไปในที่สุดน้ำเสียงของฉันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความกังวลที่ไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่อง DNA ของฉันหรือว่ามันเป็นความกังวลที่ฉันเผลอพลั้งปากพูดชื่อหลิวออกไปตัดกลับมาที่มุมมองของหลิวฉันรู้สึกตัวขึ้นพร้อมกับอาการปวดหัวและความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายแล้วเมื่อฉันลืมตาขึ้นมานะสิ่งแรกที่ฉันเห็นก็คือเพดานของห้องพักคนงานที่เก่าแล้วก็เต็มไปด้วยรอยสนิมฉันพยายามลุกขึ้นแต่ขาของฉันกลับรู้สึกอ่อนแรงและหัวใจของฉันมันก็เต้นแรงขึ้นเมื่อพบว่าประตูห้องนี้มันถูกล็อกออกจากด้านนอกความทรงจำเริ่มกลับย้อนมาอย่างช้าๆเหมือนฉากในหนังฉันจำได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเซฟความโหดร้ายของมันและความกลัวมันทำให้ตัวฉันแข็งทื่อภาพในหัวมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆฉันเห็นสัตว์ประหลาดนั้นฆ่าและกลายร่างเป็นยูเซฟเสียงครางของมันและเลือดที่ไหลอาบพื้นฉันจับตัวเองสั่นไปด้วยความกลัวที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งฉันต้องออกไปจากที่นี่ฉันพูดกับตัวเองเบาๆฉันเริ่มมองไปรอบๆหาอะไรก็ได้ที่พอจะใช้เป็นเครื่องมือและในที่สุดฉันก็พบแฉลงเก่าๆวางอยู่ตรงมุมห้องฉันรีบหยิบมันขึ้นมานะแล้วเริ่มงัดประตูอย่างเต็มกำลังและหลังจากที่พยายามอยู่พักใหญ่นะประตูมันก็เปิดออกเสียงโลหะดังสนั่นไปทั่วเมืองแต่ฉันไม่สนใจอีกแล้วเพราะสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของฉันคือฉันต้องรีบหาอีธานกับไอริสพวกเขาต้องรู้ความจริงเราต้องหนีออกไปจากที่นี่หนีออกไปจากไอ้ดาวบ้านี่ฉันคิดในใจนะพร้อมกับวิ่งออกไปในความมืดที่เต็มไปด้วยความหนาวเย็นของเหมืองฉันวิ่งไปตามทางเดินที่แคบและเย็นเยือกของเหมืองเสียงฝีเท้าของฉันดังก้องไปทั่วความเงียบรอบตัวมันกำลังกลืนกินฉันพยายามมองหาใครสักคนแต่ทุกครั้งที่แสงไฟจากไฟฉายกระทบกับผนังเหมืองนะมันกลับแสดงให้เห็นแค่ความว่างเปล่าและเมื่อฉันไปถึงบริเวณไอ้ทรงกลมบ้านั้นนะทุกอย่างก็ดูเงียบสงัดดูเงียบอย่างน่าขนลุกทางเข้าทรงกลมมันยังดูปิดอยู่เหมือนเดิมฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดอะไรบางอย่างในตัวฉันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างกำลังเรียกฉันเข้าไปข้างในขณะที่ฉันเดินเข้าไปใกล้ไอ้ผนังทรงกลมนั้นนะความรู้สึกแปลกประหลาดมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นมือของฉันยกขึ้นเรากับไม่ได้อยู่ภายใต้ความควบคุมและปลายนิ้วของฉันก็สัมผัสกับพื้นผิวของทรงกลมและทันทีที่ฉันแตะมันเสียงแปลกประหลาดมันก็ดังก้องในหัวฉันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเสียงที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่มันชัดเจนเรากับว่ามันกำลังพูดกับฉันเข้ามาข้างในสิหลิวเสียงนั้นมันเหมือนเสียงกระซิบแต่มันกลับ
ทรงพลังอย่างน่าประหลาดมันทำให้ร่างกายของฉันสั่นสะท้านฉันไม่สามารถหันหลังกลับไปได้ฉันต้องเข้าไปข้างในฉันรู้สึกได้ถึงสิ่งนี้ในทุกเซลล์ของร่างกายและในขณะที่ฉันกำลังก้าวเข้ามาในทรงกลมนะความรู้สึกหนาวเย็นเหมือนน้ำแข็งที่ซึมผ่านทั่วร่างมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกก้าวที่เดินเข้าไปแล้วจู่ๆความทรงจำบางอย่างที่มันไม่ใช่ของฉันมันก็เล่นเข้ามาในหัวภาพของสัตว์ต่างดาวที่ถูกแช่แข็งในโรงน้ำแข็งมันค่อยๆตื่นขึ้นเมื่อชั้นน้ำแข็งละลายทีละน้อยฉันเห็นตัวเองไม่ใช่มันไม่ใช่ร่างของฉันแต่มันเป็นร่างของสัตว์นั้นมันกำลังปีนออกมาจากโรงน้ำแข็งและมันมองเห็นคาร่าที่กำลังหลับไหลอยู่ไม่ไกลกลิ่นเลือดมันชัดเจนในความทรงจำรสชาติของมันยังอยู่ในปากฉันรู้สึกคลื่นไส้จนแทบจะอาเจียนออกมาแต่ภาพนั้นมันยังคงดำเนินต่อไปฉันเห็นตัวเองในร่างของสัตว์ร้ายกำลังย่องตามไอริสในความมืดก่อนที่จะพุ่งเข้าหาเธอเสียงกรีดร้องของเธอดังก้องในหัวของฉันภาพเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งฉันเห็นตัวเองในร่างของไอริสกำลังนั่งอยู่ในห้องทดลองจ้องมองผลการตรวจ DNA บนหน้าจอที่มันแสดงข้อความว่ามันเป็น DNA ของไอริสแต่ความทรงจำนั้นฉันเริ่มถอยหลังไป1 ก้าว2 ก้าวร่างกายของฉันมันสั่นไหวหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอกความจริงที่ฉันเห็นเมื่อกี้มันทำให้ฉันแทบจะสุดลงอยู่ตรงนั้นขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงทรงกลมความสับสนและความกลัวมันก็ถาโถมเข้ามาฉันรู้พังหมดตัวเองนี่ฉันเป็นมนุษย์หรือว่าไม่ใช่เสียงของฉันแผ่วเบาแต่กลับดังสะท้อนในความมืดด้วยคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบจากนั้นเสียงประหลาดที่ฉันได้เคยได้ยินมาก่อนหน้าก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเสียงกระซิบที่เย็นเยือกแต่นุ่มนวลมันตอบคำถามของฉัน ทั้งใช่และไม่ใช่ ฉันตัวแข็งทื่อร่างกายของฉันมันไม่สามารถขยับได้แต่ฉันรับรู้ถึงคำพูดนั้นที่มันไหลเข้ามาในจิตใจของฉันอย่างชัดเจน ด้วยเทคโนโลยีของเราได้มอบร่างกายใหม่ให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ร่างกายที่ไม่มีวันแก่หรือถูกทำลายด้วยโรคภัย ฉันพยายามหายใจเข้าแต่ความรู้สึกมันก็เหมือนลมหายใจถูกตัดขาดความหวาดกลัวและความสับสนมันทำให้ฉันแทบสุดลงและเสียงนั้นมันยังคงพูดต่อวิญญาณความทรงจำและตัวตนของพวกเขาได้ถูกถ่ายโอนเข้ามาสู่ร่างกายใหม่แล้ว ทุกคนยกเว้นเธอ คำพูดสุดท้ายนั้นมันกรีดแทงเข้ามาในจิตใจของฉันเหมือนมีดฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกายฉันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆความจริงที่ได้รับรู้นั้นมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังหลุดออกจากร่างของตัวเองราวกับว่าร่างนี้มันไม่ใช่ร่างของฉันอีกต่อไปและเสียงในหัวมันไม่หยุดแค่นั้นมันพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยอำนาจ DNA ของเธอมันมีบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับเผ่าพันธุ์ของเราอาจจะเป็นรุ่นปู่รุ่นย่าหรือใครสักคนบรรพบุรุษของเธอที่มีการผสมข้ามเผ่าพันธุ์ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังพังทลายคำพูดนั้นมันดังก้องในหัวของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนั่นคือเหตุผลที่เธอได้ยินเสียงนี้เสียงที่ไม่มีมนุษย์คนใดได้ยินหัวใจของฉันเต้นรัวความกลัวและความสับสน
ก่อขึ้นในจิตใจฉันเริ่มหายใจถี่และไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้อีกต่อไปแล้วฉันค่อยๆถอยหลังด้วยความกลัวแต่ก่อนที่ฉันจะก้าวพ้นออกจากจุดนั้นเงามืดจากตรงทางเข้าของทรงกลมก็ค่อยๆเคลื่อนไหวฉันมองด้วยความหวาดระแวงและภาพที่อยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้เลือดของฉันที่เย็นอยู่แล้วกับเย็นเฉียบกว่าเดิมมันคือยูเซฟคาร่าอีธานและไอริสทุกคนเดินออกมาจากความมืดร่างกายที่เปลือยเปล่าของพวกเขาส่องแสงเล็กน้อยจากแสงสลัวของทรงกลมแววตาของพวกเขานิ่งสนิทไร้ซึ่งชีวิตและพวกเขาก็พูดขึ้นพร้อมๆกันด้วยเสียงที่เยือกเย็น ร่างพวกนี้ถึงจะมีวิญญาณแต่พวกเราใช่รวมถึงเธอด้วยสามารถควบคุมได้ตามต้องการ ฉันตัวสั่นเมื่อได้ยินคำพูดนั้นแต่ยังไม่ทันที่ฉันจะได้พูดอะไรพวกเขาก็พูดต่อ ลองจินตนาการดูสิลองคิดถึงชุดที่พวกเขาใส่ ฉันหลับตาโดยไม่รู้ตัวภาพในหัวของฉันคือชุดที่ใส่สบายๆที่พวกเราชอบใส่กันในยานกับแว่นกรองแสงที่ดูทันสมัยและเมื่อฉันลืมตาขึ้นผิวหนังของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปตามภาพในหัวของฉันพวกเขาสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกับที่ฉันจินตนาการพร้อมด้วยแว่นกรองแสงที่ดูเหมือนมันจะไม่ได้กรองแสงสีฟ้าเหมือนแว่นกันแดดบางยี่ห้อฉันถอยหลังไปอีกก้าวด้วยความสับสนและความกลัวที่กำลังกลืนกินฉันทีละน้อยพวกเขายืนนิ่งมองฉันด้วยสายตาที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้และก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไรเสียงพวกเขาก็ดังขึ้นพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่ง มาร่วมมือกับพวกเราไหมล่ะเจ้าจะได้ทุกอย่างทุกสิ่งที่ไม่แม้แต่เคยคิดว่าจะอยากได้ คำพูดนั้นมันแทรกซึมเข้ามาติดใจของฉันราวกับว่ามันรู้ว่าฉันต้องการอะไรแม้กระทั่งสิ่งที่ฉันไม่เคยกล้าฝันถึงเลยเสียงพวกนั้นยังคงดำเนินต่อไป เพียงแค่เจ้าต้องสร้างกองทัพและเปลี่ยนโลกของพวกเจ้าให้เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยของพวกเรา ฉันยืนนิ่งร่างกายมันถูกแช่แข็งด้วยคำพูดนั้นภาพในหัวเริ่มเบลอแล้วความคิดของฉันก็เต็มไปด้วยความสับสนกองทัพเปลี่ยนโลกเสียงเหล่านั้นมันจะคงดังก้องอยู่ในหัวเสียงที่เต็มไปด้วยความร้อนลวงและความเย็นเยือกฉันรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปสู่บางสิ่งที่ฉันไม่สามารถต่อต้านได้แต่เสียงมันไม่จบแค่นั้นมันเปลี่ยนโทนเสียงให้ดูเยือกเย็นและเด็ดขาดกว่าเดิม แต่ถ้าหากเจ้าปฏิเสธเรา เราก็จะบังคับให้เจ้าต้องทำตามแค่นั้นเอง ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันจากคำพูดนั้นมันเหมือนกับเป็นคำเตือนที่ซ่อนคำขู่เอาไว้ไม่ฉันจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ฉันตะโกนในใจและฉันก็เริ่มวิ่งความกลัวและความมุ่งมั่นผลักดันให้ฉันเคลื่อนที่แม้เสียงในหัวของฉันจะดังขึ้นเรื่อยเจ้าหนีไม่พ้นไม่มีใครหนีได้ ๆมันกระซิบเยือกเย็นจนขนลุกฉันพยายามเมินเสียงนั้นนะแล้วก็วิ่งตามทางเดินไปในความมืดแสงไฟที่กระพริบมันพร่ามัวฉันเห็นประตูยานอยู่ไกลลิฟต์ความหวังเนี่ยเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจฉันเริ่มวิ่งเข้าไปใกล้ยานอวกาศของเราขึ้นเรื่อยๆมันใกล้เข้ามาแล้วแต่ทันทีที่ฉันเอื้อมมือเปิดประตูความผิดปกติแรกก็เริ่มเกิดขึ้นมือของฉันสั่นอย่างรุนแรงก่อนที่มันจะหยุดนิ่งฉันไม่ได้สั่งการฉันจ้องมองมันด้วยความตกใจไม่อย่าทำอย่างนี้ฉันร้องในใจแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง
มือของฉันยกขึ้นช้าๆแล้วก็ปิดประตูยานลงอีกครั้งหนึ่งฉันรู้สึกได้อะมันไม่ใช่ฉันที่ควบคุมมือนั้นฉันพยายามบังคับตัวเองแต่ขาของฉันก็เริ่มเดินถอยหลังราวกับว่ามันมีชีวิตของมันเอง เจ้ากำลังจะเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งฉันพยายามกรีดร้องแต่สิ่งที่ออกจากปากฉันกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยือกเป็นน้ำเสียงที่แม้แต่ฉันเองก็ไม่รู้จักฉันไม่ใช่แกฉันยังเป็นฉันพยายามขัดขืนแต่ทุกก้าวที่ฉันเดินเข้าใกล้กับไอ้ทรงกลมนั้นฉันเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในผนังโลหะร่างของฉันกำลังฉีกยิ้มอย่างเยือกเย็นริมฝีปากขยับพูดคำที่ฉันไม่ได้แม้แต่จะพูดโลกนี้จะเปลี่ยนไปและเมื่อฉันกลับมาถึงทรงกลมร่างของฉันหยุดนิ่งฉันรู้สึกถึงแรงอะไรบางอย่างที่ดึงฉันเข้ามาทุกอย่างรอบตัวฉันดูหมุนวนฉันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองค่อยๆจางหายไปในความมืดและเมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งฉันกำลังยืนอยู่ในร่างใหม่มันแข็งแกร่งกว่าเดิมฉันรู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเพียงแค่ว่าฉันไม่สามารถควบคุมสิ่งใดได้อีกต่อไปแล้วฉันมองผ่านดวงตาของฉันที่มันไม่ใช่ของฉันเห็นเพื่อนร่วมทีมที่เริ่มเดินใกล้เข้ามาแต่สายตาของพวกเขาเย็นชาและไร้แววชีวิตร่างกายของฉันยกมือขึ้นโดยที่ฉันไม่ได้สั่งด้วยซ้ำเราพร้อมจะเริ่มแล้วเสียงที่เปล่งออกมาจากปากฉันมันไม่ใช่เสียงของฉันมันเยือกเย็นและแฝงไปด้วยความอำมหิตฉันพยายามกรีดร้องด้วยจิตใจแต่ไม่มีใครได้ยินฉันรู้ว่าฉันเป็นใครแต่ฉันไม่มีพลังพอที่จะเป็นตัวเองอีกต่อไปแล้วและฉัน ไม่ เจ้าคือเรา เราคือเจ้า เสียงนั้นกระซิบเข้ามาในหัวของฉันและฉันรู้ทันทีว่าฉันต้องติดอยู่ในร่างนี้ตลอดไปเป็นเพียงแค่ผู้ชมที่ไม่มีวันหลุดพ้นออกจากช่องคราป้าคริสปี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์นะครับสวัสดีครับ